บนโซเชียลมีการแชร์ว่าสุนัขที่เลียแผลตัวเองมันจะทำให้แผลหายเองได้เร็วขึ้นเพราะน้ำลายสุนัขมีเชื้อที่สามารถรักษาแผลได้ชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับสุนัขที่เลียแผลตัวเองมันจะทำให้แผลหายเองได้นี่จริงไหมครับไม่จริงครับมันไม่มีการศึกษาชัดเจนนะครับว่าน้ำลายสุนัขเนี่ยช่วยเหลือเรื่องแผลขนาดไหนแต่จากที่การสังเกตที่การเป็นสัตวแพทย์นะฮะเราก็พบว่าถ้าแผลไม่ใหญ่มากเนี่ยมักจะหายได้เองแต่นี่คือแผลที่ไม่ซับซ้อนไม่มีการติดเชื้อมากถ้าเป็นแผลที่เกิดจากอื่นอย่างเช่นพวกไรขี้เลื้อนเนี่ยยิ่งเลียเนี่ยแผลยิ่งใหญ่ขึ้นและที่แชร์ว่าในน้ำลายสุนัขมีเชื้อบางอย่างรักษาแผลได้ล่ะครับในน้ำลายสุนัขเนี่ยเราคิดว่ามีสารหลายตัวที่มีส่วนช่วยเราก็ไม่สามารถระบุได้ว่าตัวไหนเพราะว่าเราไม่มีงานวิจัยรองรับมากพอที่จะยืนยันได้ว่าในน้ำลายสุนัขเนี่ยมีสารอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทำให้แผลหายได้มันก็มีเรื่องรายละเอียดค่อนข้างเยอะแต่จะระบุว่ามันมีส่วนช่วยในแง่การรักษาโรคผิวหนังเนี่ยยังสรุปไม่ได้ว่ามันมีปัจจัยอะไรที่อยู่ในน้ำลายถ้าอย่างนั้นสุนัขที่กำลังเลียแผลก็ไม่ได้แปลว่ามันกำลังรักษาตัวเองหรอครับการที่เขาเลียเนี่ยก็อาจจะเกิดเนื่องจากผิดปกติเขาคันเงี้ยเขาพยายามเลียพยายามทำให้เขาสบายขึ้นวันของวันแล้วมันไม่ดีขึ้นเนี่ยคงต้องปรึกษาสัตวแพทย์ให้ดูใกล้ชิดเป็นแผลที่เกิดจากอะไรอาจจะเป็นแผลจากแบคทีเรียเชื้อราไวรัสหรือเกิดจากพวกไรขี้เลื้อนทางปรสิตมีหลายกรณีมากซึ่งเราไม่สามารถจะสรุปรวมกันได้ว่ามันจะหายทุกกรณีบางกรณีอาจจะหายบางกรณีอาจจะไม่ได้ช่วยเลยบางกรณีอาจจะทำให้แผลนี่แย่ลงก็ได้แล้วจริงๆคนที่เลี้ยงสุนัขควรปล่อยให้มันเลียแผลตัวเองไหมครับถ้าเป็นแผลแบบหนักๆเลยเนี่ยเป็นแผลเลือดออกเลยจริงๆเนี่ยเจ้าของต้องดูแลต้องพาไปหาคุณหมอต้องเย็บต้องทำแผลเป็นเรื่องเป็นราวส่วนใหญ่แล้วที่แผลมักจะลุกลามเพราะว่าสัตว์สามารถเลียได้เกาได้เป็นส่วนที่ทำให้แผลนี่จะแย่ลงเพราะนั้นบางตัวจะต้องใส่คอล่าใส่ที่กันเลียดังนั้นไม่ควรปล่อยให้สุนัขเลียแผลนะครับแผลเป็นหนองอะไรพวกนี้เลียเท่าไหร่มันก็ไม่หายนะครับต้องไปหาหมอต้องใส่ยานะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่งั้นมันจะช่วยยากคนเลี้ยงควรสังเกตอาการสุนัขที่เป็นแผลดังนี้ถ้ามาเห็นอาการคันแล้วขนร่วงเยอะแล้วก็แผลเนี่ย2-3 วันลุกลามเยอะอันนี้ไม่ควรจะรักษาเองหรือไม่ควรจะปล่อยให้สัตว์เลียเองแสดงว่ามันเอาไม่อยู่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามก็เริ่มมาแสดงอาการผิดปกติคันมากเกามากเลียมากพวกนี้พาสุนัขไปหาสัตวแพทย์ก็จะมีทั้งยากินยาทาจะช่วยแก้ปัญหาได้รวดเร็วกว่าและสรุปแล้วที่แชร์ว่าการที่สุนัขเลียแผลจะทำให้แผลมันหายเองได้นี่เป็นยังไงครับไม่จริงอย่าแชร์แล้วกันนะครับถ้าเลียเองรักษาได้เองเนี่ยป่านนี้คงไม่ต้องมียาอะไรเยอะแยะไปหมดที่ต้องเกี่ยวรักษาแผลสัตว์เลี้ยงนอกจากความรักความเอาใจใส่จากเจ้าของแล้วเวลามันเจ็บป่วยก็ต้องการการรักษาที่ถูกวิธีด้วยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์หมายถึงแบ่งปันชัวร์นี่คุณต้องแน่ใจก่อนว่าสิ่งนั้นที่คุณแชร์ออกไปนั้นมันจริงถ้าแชร์อะไรออกไปมั่วๆเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานั้นเสียเอง